สวัสดีทุกคนทุกท่านครับนี่คือการไลฟ์เรือยามาโตะ Press Open Chat to Open Chat นี่คือเรือยามาโตะนะครับที่สร้างเองจะมีพาร์ทต่อไปก็ช่วยชีวิตนะครับฝากเรือยามาโตะดูชั้นสองคร่าวๆก็กำลังพัฒนาสร้างสักประมาณ3 วันก็สร้างเสร็จแล้วแต่ว่าต้องตกแต่งคนที่เล่นโรบอกทั้งหลายก็หาแบบด้วยเฟิร์มบุ้ม
มาโตะเปิดเวอร์ชันคืออวกาศอย่าลืมไปติดตามเพลงยามาโตะเยอะ